สวัสดีครับในเดือนกันยายนที่จะถึงนี้ก็เป็นเดือนเกิดของผมที่ครบรอบอายุ62ปีแล้วผมหรือว่าลุงคนนี้จึงอยากจะมาแชร์ประสบการณ์ครั้งหนึ่งในชีวิตที่เป็นทั้งประสบการณ์ขนหัวลุกและให้ข้อคิดไปในตัวขอให้น้องๆหลานๆที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะใช้วิจารณญาณขณะที่ฟังเรื่องนี้ด้วยนะครับย้อนกลับไปเมื่อ20ปีที่แล้วตอนนั้นผมอายุ40ปีและเป็นนักเลงขาใหญ่แต่ก่อนหน้านั้นในช่วงอายุ 16-17 ปีผมเป็นเด็กเกเรชอบยกพวกตีกันแล้วครั้งหนึ่งได้เกิดมีเรื่องชกต่อยกันในงานวัดครั้งนั้นผมเผลอเอามีดแทงคอไอ้เด็กวัยรุ่นที่ตีกันจนเสียชีวิตคาที่ตำรวจหาตัวคนทำผิดไม่ได้ก็เลยจับผมกับเพื่อนยกแก๊งพอพ้นโทษเรื่องนั้นมาผมก็ยังเป็นนักเลงต่อตีรันฟันแทงเขาไปเรื่อยจนอายุได้20กว่าก็มาสร้างชื่อให้ตัวเองโดยการยิงหัวโจกที่ใหญ่ที่สุดในตำบลตายผมจำได้เลยว่าคืนนั้นเราทะเลาะกันบนสะพานจังหวะที่ชุลมุนกันนั้นผมควักปืนยิงแสกหน้าเข้ากลางหว่างคิ้วของมันเลือดสาดกระเซ็นจนหน้าเป็นรูโบแต่ครั้งนั้นผมรอดคุกมาได้เพราะนายของไอ้คนที่ผมยิงนี่แหละครับซึ่งเป็นคนใหญ่คนโตในอำเภอมาช่วยผมเอาไว้แล้วให้ผมไปทำงานด้วยหลังจากไปอยู่กับนายผมได้เป็นคนทวงหนี้ให้แล้วผมก็โหดมากๆใครไม่จ่ายผมตบหมดไม่สนว่าลูกใครนานวันก็เริ่มมีชื่อเสียงในทางที่ไม่ดีเพิ่มมากขึ้นไปเที่ยวงานวัดหมู่บ้านไหนก็ไม่เคยกลัวนักเลงเจ้าถิ่นยังยกมือไหว้ผมกันเป็นแถวช่วงเวลานั้นผมมีทั้งเงินทองและอำนาจรู้สึกว่าตัวเองโคตรเจ๋งโคตรเอาเลยครับผมใช้ชีวิตบนเส้นทางนักเลงมาจนถึงตอนอายุจะ40ปีตลอดเวลาที่ผ่านมานั้นยายของผมซึ่งเป็นคนในครอบครัวที่เหลืออยู่คนเดียวบ่นผมทุกวันจนผมพูดตามแกได้เลยโอ้ยไอ้ห่าต๊อบเมื่อไหร่มึงจะเลิกชกต่อยกับชาวบ้านสักทีแก่จนป่านนี้แล้วหาเมียแล้วเลี้ยงลูกอยู่บ้านเถอะมึงไม่อายเพื่อนมึงหรือยังไงซึ่งเพื่อนๆรุ่นเดียวกันกับผมเขามีลูกมีเมียกันหมดแล้วครับต่างทำมาหากินกันอย่างสุจริตไม่เบียดเบียนใครจะมีก็แต่ผมนี่แหละที่ยังทำตัวเป็นนักเลงขาใหญ่และประเด็นก็คือยายอยากให้ผมเลิกแต่ผมไม่ยอมเลิกคิดว่าเดินทางนี้มันสบายจะตายมีทั้งเงินและอำนาจไปที่ไหนใครๆก็ยกมือไหว้วันหนึ่งไอ้ก้อยซึ่งเป็นลูกน้องของผมมาฟ้องผมว่ามันถูกวัยรุ่นต่างอำเภอรุมซ้อมมาผมก็พาพวกไปเอาคืนให้ถึงถิ่นผมเอาปืนตบหัวคนที่ซ้อมไอ้ก้อยและเตะมันจนสลบคาตีนหลังจากนั้นพวกวัยรุ่นต่างอำเภอก็ไม่กล้าหาเรื่องแก๊งผมอีกแล้วหลังจากนั้นไอ้ก้อยมันก็หายหน้าไปเลยครับไอ้ก้อยมันบอกว่ามันไม่เอาแล้วพี่มันเลิกเป็นนักเลงแล้วพอผมถามลูกน้องคนหนึ่งซึ่งเป็นเพื่อนของไอ้ก้อยมันก็บอกผมมาแบบนั้นซึ่งผมเองไม่ได้ว่าอะไรแต่รู้สึกแปลกใจว่าไอ้ก้อยมันก็เป็นตัวเปิดให้ผมมาตั้งหลายปีเรียกได้ว่าเป็นนักเลงขนาดแท้แต่อะไรทำให้มันเลิกจากเส้นทางนี้ได้ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าคิดอยู่เหมือนกันเวลาผ่านไปเป็นเดือนผมได้เจอไอ้ก้อยกับไอ้สินที่ร้านก๋วยเตี๋ยวของหมู่บ้านผมเลยเข้าไปนั่งคุยด้วยพวกมันก็ยกมือไหว้สวัสดีและพูดจาอย่างสุภาพเรียบร้อยสบายดีไหมพี่ก็สบายดีสิวะใครจะทำอะไรกูได้ว่าแต่มึงเถอะหายหน้าหายตาเลยนะลูกเมียมันไม่ให้ยุ่งกับพวกนักเลงแล้วพี่ต๊อบครั้งก่อนที่เจ็บตัวหนักพ่อแม่มันพาไปนอนโรงสะเดาะเคราะห์ที่วัดจากนั้นมันก็เปลี่ยนไปอย่างที่พี่เห็นนี่แหละไอ้สินพูดแทรกขึ้นมาผมเลยสงสัยว่าการนอนโรงสะเดาะเคราะห์อะไรนี่มันคืออะไรจึงได้ถามกับไอ้สิน
และได้ความมาว่าเป็นพิธีกรรมหรือกุศโลบายการสะเดาะเคราะห์อย่างหนึ่งซึ่งวิธีการก็คือให้คนลงไปนอนในโลงศพและปิดฝาโลงโดยครั้งแรกหันหัวไปทางทิศตะวันตกตามทิศของคนตายแล้วพระท่านจะสวดบังสุกุลให้เสร็จแล้วจะหันหัวไปทางทิศตะวันออกเปรียบเสมือนได้เกิดเป็นคนใหม่และสวดบังสุกุลอีกครั้งจากนั้นคนที่นอนในโลงจะลุกขึ้นมาพนมมือรับศีล5จากพระเท่านี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นพิธีเมื่อก้าวออกจากโลงศพแล้วจะถือกันว่าคนผู้นั้นได้ผ่านการตายแล้วเกิดใหม่และถือว่าเป็นคนใหม่แล้วและนี่ก็คือสาเหตุที่ไอ้ก้อยมันเลิกเป็นนักเลงครับคนจิตไม่แข็งจริงทำไม่ได้หรอกพี่เขาว่าคนที่นอนในโลงจะเกิดอาการหลอนเห็นผีด้วยนะไอ้สินบอกผมมาอีกผมเลยหันไปถามไอ้ก้อยว่าจริงหรือเปล่าจริงพี่ผมเห็นภาพในอดีตที่เคยทำไม่ดีไว้และยังรู้สึกว่ามีคนมาบีบคอผมด้วยแต่ผมพยายามตั้งสติไว้จนผ่านมาได้เรื่องผีนะกูไม่กลัวหรอกแต่มันช่วยสะเดาะเคราะห์ได้จริงหรอวะได้สิพี่ใครๆเขาก็ทำแต่จิตพี่ต้องแข็งนะพี่จะไหวหรือเปล่าไอ้สินตอบผมแทนในก้อยซึ่งน้ำเสียงของมันแฝงไปด้วยความท้าทายมันจะสักแค่ไหนกันเชียววะผมคิดแบบนั้นและประจวบเหมาะกับที่ช่วงนั้นผมรู้สึกว่าอะไรหลายอย่างไม่เป็นใจนายก็ด่าลูกน้องก็หาเรื่องมาให้ปวดหัวชาวบ้านก็ทักว่าหน้าตาดูหม่นหมองเหมือนคนดวงตกผมจึงถือโอกาสนั้นลองไปนอนลงสะเดาะเคราะห์ดูบ้างเผื่ออะไรมันจะดีขึ้นไอ้ก้อยกับไอ้สินพาผมไปที่วัดประจำหมู่บ้านเราแจ้งหลวงพ่อว่าผมอยากมานอนลงสะเดาะเคราะห์หลวงพ่อท่านก็จัดการนิมนต์พระมาเพิ่มอีก3 รูปทั้งหมดเป็น4 รูปพากันไปทำพิธีที่ศาลาสวดศพแล้วให้สับปะเหร่อกับเด็กวัดไปยกโลงศพเก่าของคนตายที่ไม่ได้เผาไปด้วยออกมาจากโกดังเก็บของหลังศาลามันเป็นโลงไม้เก่าๆที่ยังมีคราบน้ำเลือดน้ำหนองของศพคนเก่าติดอยู่ข้างในแถมยังมีกลิ่นเหม็นศพติดอยู่ด้วยผมถามลุงสับปะเหร่อว่าไม่มีโลงใบอื่นแล้วหรือไงใช่ว่ากลัวผีสางอะไรหรอกนะครับแต่มันดูไม่สะอาดนี่นะสิลุงสับปะเหร่อบอกว่ามีแค่โลงเดียวและไอ้ก้อยก็เคยใช้โลงใบนี้แหละทำพิธีในคราวก่อนไม่เป็นไรหรอกพี่ผมนอนมาแล้วแต่มันจะเสียวๆหน่อยนะไอ้ก้อยบอกแบบนั้นถ้าอย่างนั้นผมก็ไม่เรื่องมากแล้วจัดการถอดรองเท้าแล้วก้าวลงไปนอนนิ่งๆอยู่ในโลงในลักษณะหันหัวไปทางทิศตะวันตกพร้อมกับพนมมือแล้วหลวงพ่อก็เอาสวยดอกมาให้ถือพันมือผมด้วยสายสิญจน์ลักษณะเหมือนคนตายเลยจริงๆครับเมื่อทุกอย่างพร้อมลุงสับปะเหร่อก็เลื่อนฝาโลงเข้ามาปิดผมคิดจะทักอยู่เหมือนกันว่าทำไมต้องปิดแต่ก็ปล่อยเลยตามเลยไปลุงสับปะเหร่อก็ปิดฝาโลงโดยเผื่อช่องให้หายใจอยู่บ้างต่อมาหลวงพ่อท่านก็นำสวดผมนอนนิ่งๆอยู่ในโลงคิดอะไรไปเพลินๆตอนลงไปนอนในโลงใหม่ๆก็ว่าอึดอัดแล้วสักพักมันกลับอึดอัดมากกว่าเดิมอีกอากาศร้อนอบอ้าวจนเหงื่อไหลและได้กลิ่นสาบสางของศพจนไม่กล้าสูดหายใจเข้าเต็มปอดรู้สึกกระสับกระส่ายไปหมดนานเท่าไหร่ผมก็ไม่รู้ที่ผมรู้สึกเคลิ้มๆเหมือนจะหลับขณะที่หูยังได้ยินพระสวดอยู่นั่นเองอยู่ๆก็รู้สึกขนลุกขนพองขึ้นทั้งตัวอย่างไม่ทราบสาเหตุแล้วฝาโลงก็ค่อยๆเลื่อนลงไปทางปลายเท้าทำให้เห็นว่าข้างนอกไม่ใช่ศาลาวัดแต่เป็นที่ไหนสักที่ที่มืดสลัวผมนอนตาค้างด้วยความประหลาดใจสุดขีดทันใดนั้นก็มีเด็กผู้ชายคนหนึ่งเข้ามายืนก้มมองผมถึงกับหายใจแวบตัวเย็นเฉียบขึ้นมาเพราะนั่นคือไอ้เด็กวัยรุ่นที่ผมเคยแทงคอมันตายนั่นเองครับมีดพกยังปักคาคอมันอยู่เลยเลือดสดๆไหลออกจากคอเลอะเสื้อผ้าของมันจนชุ่มโชกไปด้วยเลือดมึงแทงกูทำไม
มึงแทงกูทำไมพูดจบมันก็ดึงมีดพกออกจากคอตัวเองจากนั้นเลือดก็พุ่งกระจายเหมือนก๊อกน้ำแตกแล้วมันก็ง้างมีดขึ้นจ้องมองผมเขม็งวินาทีนั้นผมได้แต่นอนตัวแข็งทื่อแล้วเสี้ยวหนึ่งในมโนสำนึกบอกว่านั่นต้องเป็นภาพหลอนแน่ๆมันไม่ใช่เรื่องจริงผมจึงหลับตาลงพยายามตั้งสติให้มั่นแล้วพูดในใจอย่างไม่กลัวมันไม่ใช่เรื่องจริงมึงมาเลยกูไม่กลัวมึงหรอกพอพูดอย่างนี้แล้วผมก็ลืมตาขึ้นแล้วก็ไม่เจอไอ้เด็กคนนั้นแล้วครับทุกอย่างกลับมาเงียบเหมือนเดิมผมคิดว่าต้องฝันอยู่แน่ๆแต่แล้วจะตื่นขึ้นมาได้ยังไงแล้วอยู่ๆก็เหมือนมีใครมาลากโลงศพความรู้สึกคือมันเหมือนถูกลากไปที่ไหนสักที่หนึ่งโดยที่ผมมองเห็นแต่ความมืดข้างนอกเท่านั้นแล้วโลงศพมันก็สะเทือนเหมือนกับถูกลากขึ้นขั้นไม้จังหวะนั้นนั่นแหละผมก็นึกถึงสะพานไม้ข้ามลำคลองในหมู่บ้านขึ้นมาซึ่งที่นั่นผมเคยยิงคนตายตามที่ได้เล่าไว้ตอนต้นแล้วสักพักพอโลงศพหยุดนิ่งก็มีคนโผล่เข้ามายืนมองผมอีกคราวนี้เป็นใบหน้าที่อาบไปด้วยเลือดและมีรูโบอยู่กลางหว่างคิ้วอย่างน่าสยดสยองมันคือไอ้หัวโจกที่ผมเคยยิงตายนั่นเองตอนที่เห็นผมรู้สึกตัวเย็นเฉียบขึ้นมาตั้งแต่ปลายเท้ายันหนังหัวพยายามบอกตัวเองว่านั่นคือภาพหลอนไม่ต้องกลัวแต่ไม่ไหวจริงๆครับมันน่ากลัวจนผมคุมสติไม่อยู่เลยไอ้คนนั้นมันจ่อปืนลูกโม่ลงมาที่หน้าผากผมพยายามดิ้นสุดชีวิตแต่ดิ้นเท่าไหร่ตัวก็ไม่ขยับแม้แต่นิดเดียวส่งเสียงขอความช่วยเหลือใดๆก็ไม่ได้แต่นอนตาค้างมือกุมสวยดอกแข็งทื่อมึงเก่งนักหรอวะลุกขึ้นมาสิมันพูดกับผมและผมก็รู้ตัวว่าทำอะไรไม่ได้เลยผมพยายามตั้งสติและย้ำกับตัวเองว่าสิ่งที่เห็นเป็นแค่ความฝันมันเป็นแค่ภาพหลอนเท่านั้นแต่ว่าไอ้คนนั้นมันก็กดปลายปืนลงมาที่หน้าผากผมจนรู้สึกได้ถึงความเย็นจากปลายกระบอกปืนเลยครับวินาทีนั้นผมคิดว่าไม่รอดจริงๆแล้วล่ะน้ำตาไหลพรากออกมาอย่างไม่รู้ตัวใบหน้าของยายโผล่ขึ้นมาให้เห็นในความคิดแล้วผมก็อ้อนวอนกับมันไว้ชีวิตผมเถอะพี่ผมไหว้ละผมยังไม่อยากตายมึงเก่งนักไม่ใช่หรอวะลุกขึ้นมาสู้เซ่ไม่เก่งแล้วผมไม่เอาแล้วผมกลัวแล้วผมร้องไห้โฮออกมาจากนั้นมันก็หัวเราะในลำคอแล้วเสียงปืนก็ดังขึ้นจนผมหน้าสั่นไปหมดพอรู้ตัวอีกทีผมเห็นไอ้ก้อยไอ้ศิลป์และสับปะเหร่อยืนมุงดูผมอยู่ขณะที่ไอ้ก้อยก็เคาะโลงปลุกผมให้ตื่นผมนอนอึ้งยังไม่หายเหงื่อชุ่มแผ่นหลังและโล่งใจที่ไม่ได้เป็นอะไรไปพี่เป็นอะไรเนี่ยปลุกไม่ยอมตื่นไอ้ก้อยถามยังแปลกใจผมเองก็ไม่รู้จะตอบมันยังไงเหมือนกันแล้วหลวงพ่อก็บอกให้ผมลุกขึ้นมานั่งรับศีลพอผมลุกขึ้นมานั่งก็พบว่าตัวเองได้หันหัวไปทางทิศตะวันออกแล้วแสดงว่าตอนที่นอนอยู่ในโลงได้มีคนหมุนโลงศพให้เรียบร้อยจากนั้นผมก็นั่งพนมมือรับศีลจากหลวงพ่อปากก็พูดตามไปแต่ในหัวกลับคิดถึงภาพหลอนในอดีตที่ได้เจอมาสิ่งนั้นมันทำให้ผมฉุกคิดขึ้นได้ว่าใจผมก็ไม่ได้แข็งจริงอย่างที่คิดพอเจอปืนจ่อหน้าก็ร้องไห้เหมือนเด็กเลยครับความรู้สึกตอนนั้นมันเหมือนถูกมีดแทงและถูกยิงตายไปแล้วเกิดใหม่จริงๆหลังจากรับศีลและทำพิธีกรรมทุกอย่างเรียบร้อยพอออกจากวัดมาไอ้ก้อยกับไอ้ศิลป์ก็เล่าให้ฟังว่าขณะที่ผมนอนทำพิธีอยู่ในโลงศพผมดิ้นและแหกปากร้องตะโกนแต่หลวงพ่อท่านห้ามไปยุ่งด้วยผมอึ้งมากที่ได้รู้เรื่องนี้และบอกไปว่าแค่ฝันร้ายเท่านั้นเหตุการณ์ครั้งนั้น
จากที่ตั้งใจว่าแค่จะไปสะเดาะเคราะห์เท่านั้นกลับเป็นจุดเปลี่ยนในชีวิตของผมเริ่มคิดถึงความตายมากขึ้นคิดว่าถึงแม้จะใหญ่โตแค่ไหนรวยแค่ไหนสุดท้ายก็ต้องตายเหมือนกันทุกคนครับสุดท้ายนี้ผมจึงลาออกจากวงการนักเลงกลับมาเป็นชาวบ้านธรรมดาคนหนึ่งที่หาเช้ากินค่ำเลี้ยงดูยายไปวันๆและตั้งแต่นั้นก็ไม่มีใครนับหน้าถือตาผมอีกเลยแต่ผมก็พอใจกับชีวิตของผมแล้วเราเองก็เคยสร้างความเดือดร้อนให้คนอื่นมาตั้งเยอะบั้นปลายชีวิตนี้ก็อยากจะสร้างอะไรที่เป็นประโยชน์กับสังคมบ้างจึงได้มาแชร์เรื่องนี้ให้ทุกคนได้ฟังและหวังว่าจะเป็นประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อยขอบคุณที่รับฟังเรื่องราวของผมนะครับสวัสดีครับ